อันนี้มันจะเรียลมากเลยอะเหมือนประกวดรายการเวทีเสร็จแล้วก็กลับมาโรงเรียนเหมือนเดิมตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนักร้องหรือไม่เป็นอาร์ติสต์แล้วไปเรียนต่อ UK ดีกว่าแล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าลองไปออดิชั่นอีกรอบหนึ่งดีกว่าแค่เคยคิดอย่างหนึ่งว่าแบบตอนนี้ก็คิดกันยูเจ็บหลังยูเจ็บนู่นนี่นั่นสำหรับคนดูอ่ะมันเป็นแค่ excuse ทุกอย่างคนเขาก็จะดูผลลัพธ์ดูผลลัพธ์แบบเราไม่สามารถแบบเฮ้ยพอไอเจ็บขาหรือเราพลาดนี้เราเจ็บขาเราพลาดนี้มันเป็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าโอเคงั้นถ้าสมมติจะออกแล้วก็คือทำให้เต็มที่เลยครับอันนี้มีบทมาให้เล่นถ้าในนรกหรือบนสวรรค์มีคนของตระกูลลีอยู่ฉันจะให้เป็นพระบุรุษของฉันขังเธอไว้จนกว่าฉันจะตายตกตามเธอไปเล่นยากอ่ะถ้าในนรกหรือสวรรค์ยังมีคนของตระกูลลีอยู่เธอจะเปลี่ยนเป็นเลิฟลี่ครับสวัสดีครับ Series Society ครับผมเต้นครับคำถามแรกเลยพี่ก็ไปรีเสิร์ชมาก่อนมาคุยกับเต้นใช่ปะแล้วก็ไปเจอมาว่าหนังเรื่องแรกที่ทำให้เต้นอยากแบบเต้นอยากแสดงบนเวทีคือ Step Up ใช่ครับก็เลยอยากรู้ว่านอกจาก Step Up มันมีหนังเรื่องอื่นอีกไหมที่เต้นรู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่แบบฟอร์มเต้นขึ้นมาหรือว่าแบบ form your character or influence you อะไรอย่างเงี้ยก็ Step Up ก็เป็นอันแรกที่แบบ influence ให้ไอเต้นดีกว่าเพราะสมัยเรียนทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันจะมีแบบdance competition ของโรงเรียนนู่นนี่นั่นแล้วแบบตอนที่แบบใครเต้นเป็นทุกคนก็จะแบบhype แบบเฮ้ยเขาเต้นเป็นเท่ก็เป็นสมัยวัยเด็กที่แบบถ้ามีคนแบบชมเราก็แบบชอบให้คนชมแล้ว everyone แบบอย่างนั้นอยู่แล้วก็เลยตอนนั้นเริ่มเต้นครับแล้วก็เหมือนเรื่องร้องเพลงเนี่ยอาจจะเป็นคุณยายที่แบบอาม่าที่ประมาณแบบอยากให้ดูพวกเหมือนแบบ K-pop หรือแบบวงจีนวงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอะไรรู้สึกเป็นนักร้องก็แบบก็ดีเหมือนกันนะก็ดีนะแล้วก็เลยเริ่มเรียนเหมือนไปโรงเรียนเต้นโรงเรียนร้องแล้วก็ไปลองหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกการเต้นการร้องแบบมันโอเคแล้วก็เป็นเด็กเนี่ยตอนนั้นแบบไม่เป็นเด็กไม่ค่อยชอบเรียนชอบอะไรอย่างงี้แบบไอแอคทีฟมากกว่าเลยโอเคทำด้านนี้ไอรู้สึกมีความสุขงั้นอะไรเป็นแบบนี้ดีไหมมันก็เลยเริ่มกลายเป็นอะไรที่จริงจังมากขึ้นครับแต่แบบหนังการ์ตูนอื่นตอนเด็กๆแบบมีอะไรที่ติดปะดูหมดนะก็ปกติครับก็เหมือนแบบมีนารูโตะมี One Piece มีอะไร Dragon Ball มีold school แบบมีทุกอย่างแบบ Hunter x Hunter หรือการ์ตูนก็คือตอนสมัยเด็กเราก็ดูตามเพื่อนกันไปด้วยอย่างเงี้ยก็ดูหมดเลยครับพี่ไม่แน่ใจว่าเต้นจำได้ไหมเราเคยเจอกันครั้งหนึ่งคิดว่าน่าจะจำไม่ได้เพราะมันนานมากแล้วแต่พี่จำได้ว่ามีวันหนึ่งที่พี่แบบไปฝึกงานกองถ่ายอ่ะแล้วเต้นมาที่กองแล้วตอนนั้นเป็นช่วงระหว่างที่เต้นแบบประกวดอันนึงเสร็จพอดีจำได้ครับแล้วเห็นเราก็แบบเจอแล้วพี่ก็ถามว่าแบบอ้าวกลับมาแล้วหรอจะทำอะไรต่อแล้วเต้นก็บอกว่ายังไม่รู้เลยยังไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเข้ามหาลัยหรือว่าแบบเปลี่ยนเส้นทางอยู่พักนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือช่วงนั้นที่แบบไปเหมือนประกวดรายการเวทีเสร็จแล้วก็กลับมาโรงเรียนเหมือนเดิมตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนักร้องหรือไม่เป็นอาร์ติสต์แล้วคือโอเคงั้นเราก็เรียนอะไรดีไหมเหมือนตอนนั้นก็ตั้งใจแบบอาร์ตแบบ business ว่างั้นไปอังกฤษดีกว่าไปเรียนต่อที่แบบตอนนั้นพวกเราแบบ UK เนี่ยตอนนั้นก็ไปเรียนต่อ UK ดีกว่าก็เหมือนพยายามแบบสอบ IGCSE เพื่อจะให้คะแนนได้แบบไปเรียนต่อที่แบบมหาลัยที่ UK เกี่ยวกับพวกศิลปะพวกนี้ครับแล้วก็มันก็จะมีช่วงนึงที่แบบช่วงนั้น SM เขามาออดิชั่นพอดีก่อนที่ช่วง IGCSE เลยก็คือช่วงที่สอบเสร็จแล้วผลจะออกมาแล้วจะรู้ว่าจะไปไหนต่อแต่ก็มีSM Global Audition เข้ามาตอนปี 2013 ถ้าจำไม่ถูกนะแล้วก็ตอนนั้นก็ได้โอกาสไปออดิชั่นแล้วก็เหมือนทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอีกครั้งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่แบบคิดหนักมาว่าเราแบบ give up อันนี้ไปแล้วเราจะไปเรียนต่อที่แบบ UK แล้วก็แบบไปเรียนเพื่อนทุกคนยูจะไป UK งั้นเราไปด้วยกันอย่างเงี้ยหรือแบบอะไรก็มันมีอะไรอย่างงี้แต่ทำให้แบบในสุดท้ายแบบโอเคนั่นก็ไปละกันไปลองดูอีกสักทีครับแล้วอะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าทั้งที่สอบไปแล้วนู่นนี่นั่นไปแล้วแต่ว่าลองไปออดิชั่นอีกรอบหนึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะมีคนชวนครับตอนนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขาก็เหมือนตอนไอ give up แล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่โรงเรียนเนี่ยก็มาชวนว่าSM มีออดิชั่นตอนปี 2013อยู่ไปกับพี่หน่อยคือให้ไปเป็นเพื่อนไปเป็นเพื่อนตอนนั้นก็คือไอ give up แล้วก็แบบมาชวนก็โอเคเราไม่ได้มี intention ที่แบบจะเข้ารอบก็คือเหมือนรุ่นพี่ชวนไปก็งั้นก็ไปกันเสร็จแล้วทุกอย่างมันก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งจากรอบที่เหมือนแค่ไปชวนไม่ได้คิดอะไรมาแล้วก็ไปครับรู้สึกแบบดีใจมากเป็นหนึ่งในคนที่พี่อยากสัมภาษณ์มากเลยรู้ปะขอบคุณครับเพราะว่าแบบรู้สึกว่าได้เห็นตอนนั้นแล้วพอมาเห็นอีกทีแบบโตขึ้นมาขนาดนี้ก็ไม่ได้โตขนาดนั้นนะแค่ mental ก็เหมือนเดิมแต่แค่แบบมีอะไรที่มันต้องแบบก็เป็นคนที่ไม่ได้แบบเปลี่ยนอะไร
คิดว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นนะยังดูมีความแบบไม่ได้บอกว่ามีความแบบไม่ได้ organize แต่ก็ organize แบบไม่เอาแต่ใจก็แอบเอาแต่ใจเงี้ยมันยังมีอย่างนั้นอยู่ครับ หนึ่งใน signature branding เต็นที่ชัดมากคือสีม่วงมันเป็น ครับ ที่ถกเถียงกันมากเลยว่าสรุปใครเป็นคนชอบสีม่วงอยากให้เต็นเคลียร์ตรงนี้หน่อย เอาจริงคำไปความหมายของสีม่วงอ่ะเต้นก็ไม่ชัดเหมือนกันว่ามาจากไหนเพราะตอนที่เต้นอยู่กลุ่มเนี่ยเต้นเป็นอยู่กลุ่ม NCT ใช่ไหมแล้วกลุ่ม NCT จะเป็นสีเหมือนเป็น yellow highlighter เป็นสีเขียวๆ neon เนี่ยและตอนที่เหมือนเราก็เริ่มมีงานผลงานเดียวของเราเหมือนแฟนคลับทุกคนก็เหมือนอาจจะแบบคุยกันหรือเหมือนเราก็อาจจะมีแบบคุยกันว่าเริ่มมีสีม่วงสีม่วงสวยนะเหมือนแบบนู่นนี่นั่นแล้วเหมือนการที่เราคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนเราเพราะเรามีสตอรี่กันใช่ป่ะมันก็เลยค่อยๆที่จะกลายเป็นแบบสีม่วงในปัจจุบันนี้และทุกคนก็แฮปปี้ด้วยแต่ว่าสีม่วงเหมือนเป็นสีที่แบบ represent เราจริงด้วยแล้วแฟนคลับด้วยแล้วเหมือนแบบโฮมทาวน์เราเป็นคนไทยด้วยเหมือนเมืองไทยสีม่วงมันก็เหมือนเป็นแบบสีหนึ่งที่เหมือนแบบมีหลายอย่างที่แบบดอกไม้ไทยมันก็มีสีม่วงเยอะเหมือนแบบโอเคไอชอบสีนี้แล้วก็เหมือนมันคอนเนคเรากับแฟนคลับก็เลยชอบเนี่ยครับ มีหลายแบรนด์ด้วยที่ใช้สีม่วงเป็นแบรนดิ้งก็สามารถเข้าได้ เข้าได้เลยครับเข้าได้ครับ พูดถึง Lovely จะนึกถึงโปรเจกต์แบบอลังการ อ๋อครับ ที่ว้าวทุกปีเลยพอวัน โอ้ เกิดเต้นที่รอดูว่าปีนี้จะมีอภินิหารอะไรใหม่ๆอะไร ครั เงี้ บ ยเวลาเต้นเห็นอะเต้นรู้สึกยังไง เต้นรู้สึกขอบคุณมากครับก็เต้นก็รู้เลยว่าการที่จัดโปรเจกต์เนี่ยเหมือนเราต้องคอมมูนิเคชันกับทุกๆคนแบบทั่วไทยเยอะมากเลยแล้วคืองั้นถ้าพูดเรื่องแบบ number มันก็ไม่ใช่มันไม่น้อยที่เขาทุกคนเขาจัดให้กับทุกครั้งเนี่ยครับก็รู้สึกอยากขอบคุณมากที่ทุกคนแบบ proudly แล้วก็เหมือนแบบด้วยแบบความรัก เต็มใจทำ เต็มใจทำให้โปรเจกต์ที่แบบใหญ่ๆเงี้ยพอตอนวันเกิดเพื่อที่จะให้มันเป็นเรคคอร์ดว่าเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันมาประมาณนี้แล้วเราก็มีแบบเรคคอร์ดด้วยว่าเราปีนี้เราทำอะไรกันเหมือนถ้าสมมติกลุ่มเลิฟลี่กันเองเนี่ยเวลาเราดูแบบโปรเจกต์นี้เราจำได้มันอาจจะเป็นปีนี้เหมือนเป็นช่วงอายุนี้แต่ว่าอาจจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบช่วยกันแบบทำให้เต้นครับ คือครั้งแรกที่พี่เห็นเซนทรันชิตพลอะพี่บอก เซนทันชิตพลคืออะไรอะ อันที่เป็นแบบย้อมเซนทรันชิตลงเป็นสีม่วง อ่า กับอันที่ว้าวมากอีกอันนึงคือโดรน โจนใช่เต้นก็เห็นตอนแรกเต้นนึกว่าใช้นึกว่า CG แต่ทุกคนก็บอกว่าอันนี้คือถัดจริงๆแล้วว้าก็เลยแบบหาดูเหมือนกันครับ ก็นี่ไงรอแบบเต้นมาเซเลบรตเบิร์ธเดย์ที่เมืองไทยสักครั้งหนึ โอ้ ง ได้ น่าจะ ครับ ยิ่งใหญ่ เดี๋ยวลองเคลียร์สเกจดูครับ ขอฝากอะไรถึงเลิฟลี่หน่อยค่ะ ครับก็อยากจะขอบคุณ Lovely ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น Lovely ไทย Lovely จีน Lovely ญี่ปุ่น Lovely ฝั่งยุโรปอเมริกาแล้วก็ยุโรปเกาหลีทุกคนเลยขอบคุณทุกคนมากที่เหมือนแบบช่วย support decision ของเต้นด้วยแล้วก็คำของทุกคนทำให้ไอมีแบบ courage และกล้าที่จะทำสิ่งที่ไออยากทำด้วยครับแล้วก็แค่อยากจะบอกว่าแบบไอจะพยายามให้เต็มที่ละกันเพื่อที่จะแบบให้ความฝันของไอเป็นจริงด้วยแล้วก็ plus ไม่ให้ผู้อยู่ผิดหวังที่เชื่อมั่นในตัวอาร์ติสต์คนนี้ที่ให้เขาแบบฟรีในการ make decision ของเขาครับ มันมีรายการหนึ่งที่แบบบูมในไทยมากของตัวเองคือ Hit the Stage อยากให้เล่านิดนึงว่าแบบเป็นยังไงรายการนั้นเท่าที่จำได้เพราะมันมีสเตจไอคอนิกหลายอัน ใช่ มาก ครับอันนี้ก็คนอาจจะแบบสงสัยกันว่าเต้นเดบิวต์ยังไม่เดบิวต์ยังเพราะตอนนั้นมันเป็นข้อสมัย NCT เพราะมันจะแบบเดบิวต์ได้เรื่อยๆก็คือตอนนั้นเต้นเดบิวต์กับ Seven Sense ไปแล้ว แต่ตอนนั้นเรายังไม่มีแบบทีมที่แบบต้องอยู่ตอนนั้นก็เลยไป hit the stage แล้วก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเดบิวต์ได้ประมาณ 3-4 เดือนหรือเปล่าไม่รู้ก็ได้สามารถเหมือนทางค่ายให้เข้ารายการแล้วเหมือนแบบฟีดแบ็กก็ดีก็เลยทำนั้นต่อไปแต่ช่วงนั้นก็มีกับเรื่องขาที่ทุกคนรู้แล้วแบบตอนนั้นก็มีบาดเจ็บขาด้วยแล้วหลังจากที่เหมือนทำไปเนี่ยครับก็อาจจะไม่มีคนรู้แต่ช่วงนั้นก็แบบ every time ที่แบบไปเราจะไปโรงพยาบาลก่อนไปฉีดยา จริงปะ เพื่อให้ขามันไม่เจ็บแล้วก็ทำงั้นไปสักจบซีซั่น1แล้วก็แบบโอเคไม่ไหวละมันต้องผ่าแล้วก็เลยไปผ่า โอ้ยจริงหรือเปล่าดูไม่ออกเลย ใช่เพราะอะดรีนาลีนมันทำให้คนไม่เจ็บ แต่คือเต้นรู้สึกว่าตัวของไอเป็นคนที่แบบที่รู้สึกนะอาจแค่ตัวเองรู้สึกคือแบบถ้าเอาชื่อไอไปแขวนอะไอทำให้เต็มที่เพราะไอก็มันมีเนมของไอที่แบบอยู่แค่เคยคิดอย่างหนึ่งว่าแบบตอนนี้ก็คิดกันยูเจ็บหลังยูเจ็บนู่นนี่นั่นสำหรับคนดูอ่ะมันเป็นแค่ excuse เข้าใจป่ะแต่แค่รู้สึกว่าแบบทุกอย่าง everything มันเป็นแค่แบบด้านหน้าที่แบบคนเขาเห็นไงแบบเขาไม่ต้องการให้เราอธิบายคือเขาก็ดูที่เขาเห็นเนี่ยนั้นว่าถ้าสมมติเราเจ็บก็จริงแต่ถ้าบอกเราทำไม่ดีเพราะเจ็บขาแบบ no one's gonna listen anyway เพราะแบบทุกอย่างคนเขาก็จะดู เขาดูผลลัพธ์ ดู ใช่ ผ ไหม ลลัพธ์แบบเราไม่สามารถแบบทั้งโลกแบบ
เฮ้ยพอไอเจ็บขาหรือเราพลาดนี้เราเจ็บขาเราพลาดเนี้ยมันเป็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าโอเคงั้นถ้าสมมติจะออกแล้วก็คือทำให้เต็มที่เลยอ่ะคือเวลาดูงานเต้นอะเพราะว่าพี่ก็จะได้ติดตามแบบพวกแบบซิงเกิลเดี่ยวที่ปล่อยออกมาบ้างใช่ไหมทุกครั้งอะจะรู้สึกว่ามันเป็นภาพใหม่ๆแหละแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าโอ้อันนี้มีความเป็นเต้นสูงมากเลยเต้นคิดว่าความเป็นเต้นอะคืออะไรเวลาเราเลือกเพราะว่าเต้นน่าจะมีอินพุตกับทุกๆงานเยอะมากๆเนี่ยค่ะแต่ว่าคำว่าแบบเหมือนแบบอาร์ติสแต่ละคนเหมือนเราไปดูอาร์ติสแบบต่างประเทศเหมือนแบบJustin Bieber หรือแบบ The Weeknd เขาจะมีซาวด์ของเขาใช่ป่ะครับแต่เหมือนช่วงนั้นน่ะเป็นช่วง explore ตัวเองมากกว่าเพราะเราก็เหมือนเติบโตในค่ายใหญ่ที่เขาทุกอย่างมันพิแพร์แล้วมันอาจจะบางครั้งเราจะลืมว่าแบบทุกอย่างที่เขามี provide ให้เราที่เขาเตรียมให้เราเนี่ยมันอาจจะแบบตัวตนเราคืออะไรก็เหมือนซิงเกิลใหม่ทุกอันหรืออัลบั้มใหม่ที่มันมีแบบคอนเซ็ปต์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเหมือนเต้นได้ลองแบบรอบนี้ลองอันนี้แล้วผลงานแต่ละเพลงที่ไม่เหมือนกันอ่ะมันมีความเป็นเต้นขนาดไหนก็คือเหมือนเราต้องไปใส่ซอสเองเพื่อให้มันเป็นให้เราที่สุดอ่ะแต่เลยคิดว่าเหมือนถ้าเรียกว่าอันไหนตัวเต้นสุดแต่ว่าเอพิโซดมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบไออินกับอันนั้นอยู่ก็คงเลือกไม่ได้ว่าอันไหนมันตัวเต้นสุดเนี่ยถ้าช่วงเนี้ยครับแต่ว่ามันจะเป็นช่วงๆว่าจะเป็นคนขี้เบื่อจริงเหรอใช่เป็นคนที่แบบเบื่ออะไรที่ทำซ้ำๆแล้วก็เบื่ออะไรที่แบบมันเป็นรูทีนอ่ะชอบอะไรที่มันแบบเบรกไปนิดหนึ่งเนี่ยครับแต่ช่วงนี้แบบอยากจะคีปแบบ R&B pop หรือแบบ R&B pop hip hop ให้เป็น alternative genre อย่างเงี้ยครับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาขอพูดถึงนิดนึงสิ่งที่คือฮามากคือดินน้ำลมไฟเต็มที่มากเลยดินน้ำเต็มก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีทั้งดินน้ำลมไฟมันจะมีสเตจที่คนพูดถึงเยอะมากคือเสื้อล่องหนเลยอยากรู้ว่าแบบอันนั้นน่ะดีไซน์ยังไงมันถึงได้อันนี้มาคืออันนั้นน่ะแต่ว่าพวกเราก็งงกันเหมือนกันอันนี้แบบเราไม่เอาเครดิตเพราะพวกเราอันนี้มันเป็นฟลุกเหมือนกันครับแต่มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบ intentional แบบฟลุกอะเพราะเราแบบเราอยากได้เสื้อที่เป็นแบบสกินโทนเพราะเต้นต้องการให้เหมือนให้คนดูแบบว่าคือเมนพอยต์ของเราที่ให้เป็นสกินโทนแบบให้มันติดผิวที่สุดคือเราต้องการให้ on trend กับ birthday มันดูเหมือนแบบไม่ใส่เสื้อเพราะว่าที่ตอนแรกพอเวลาดู birthday มันจะดูแบบมันต้องไม่ใส่มันจะดูอินกับเพลงใช่ไหมก็เลยบอกว่าเราขออะไรที่มันแบบมันบางๆหน่อยแล้วก็ดันไปบอกว่าต้องเป็นชุดแดงต้องเป็นสีแดงสีขาวเสร็จเราเตรียมมาเนี่ยตอน rehearsal เนี่ยมันเปลี่ยนไฟปุ๊บเสื้อมันก็ดูหายมันแบบที่เราแบบไม่ได้แบบ intentionally ทำแต่มันมีจุดหนึ่งที่แบบเรา brief ไปมันทำให้แบบได้เอฟเฟกต์นั้นพอดีก็เลยแบบก็เลยเรียนรู้จากอันนี้ด้วยแบบเวลาทำเวทีทำ lighting ทำแบบเอฟเฟกต์หรือชุดที่จะเลือกขึ้นเวทีเนี่ยเราสามารถคิดมากกว่านั้นได้เหมือนแบบทุกอย่างที่แบบผ่านมามันสามารถเรียนได้แบบงั้นครั้งหน้าถ้าจะทำคอนเสิร์ตอีกไม่ใช่แบบชุดนี้สวยแล้วเอาไปใส่ลองคิดดูว่าชุดนี้สวยแต่มันสวยแล้วถ้ามันเจอกับไฟมันจะกลายเป็นยังไงต่อมันทำให้ไอรู้แบบหลายๆอย่างขึ้นครับจากรอบเนี้ยแล้วก็มีอันนึงมากที่เป็นไวรัลทั่วโลกเลยคือคอนก่อนหน้านู้นที่อยู่ในแทงน้ำสรุปเต้นทำยังไงให้ไม่เปียกอันนั้นเป็นไม่มันเปียกใช่ไหมใช่เพราะว่าทุกคนเขาไม่รู้เพราะแบบเป็นน้ำจริงลงน้ำจริงครับแต่ที่กางเกงที่เราใส่อันนี้มันต้องเป็น science น้ำมันใสใช่ป่ะครับแล้วถ้ามันมีไดมอนด์มัน reflect นะครับ reflect ใช่ป่ะครับแล้วเวลามันเป็นน้ำเปียกเนี่ยมัน reflect น้ำออกไปแล้วอยู่ไกลๆมันก็เห็นเหมือนว่ากางเกงไม่เปียกแต่จริงๆมันเปียกมันแฉะแต่เพราะมันมีไดมอนด์ที่ reflect น้ำออกจาก science มากเลยมันก็เลยดูเหมือนไม่เปียกเฉยๆแต่จริงๆมันเปียกอยู่มันหนักอยู่เขาวิเคราะห์กันเป็นจริงเป็นจังเลยนะว่าแบบเป็นน้ำปลอมมันเป็นน้ำมันแบบงบไม่พอครับต้องเป็นน้ำจริงครับควรคิดไปไกลกันมากครับอย่างหนึ่งที่พี่อยากรู้มากอันนี้อยากรู้ส่วนตัวเลยคือเป็นไอดอลคือเวลาพี่ดูเต้นบนเวทีfacial expression เต้นมันเลิศมากเลยมันแบบชิฟไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เท่มากด้วยเวลาไปเรียนแบบเป็นเทรนนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาสอนยังไงให้แบบหรือว่าเป็นอินเนอร์เลยเขาไม่ได้สอนครับอันนั้นเป็นว่าศิลปินแต่ละท่านเขาก็จะมีสิ่งที่เขาถนัดเรื่องแบบ facial expression หรือแต่คิดว่าแบบมันต้อง believe yourself เหมือนแบบบางคนแบบไม่รู้นะที่ไอรู้สึกคืออยู่บนเวทีปุ๊บแล้วรู้สึกเหมือนจะแสดงแล้วแต่รู้สึกถ้าทำหน้าอย่างนี้ไปมันจะดูดีไหมหรือแบบต้องยิ้มตอนนี้ไหมต้องวิ่งตอนนี้ไหมหรือต้องทำหน้าบึ้งตอนนี้ถ้าอยู่คิดเยอะมากหน้าอยู่จะแข็งก็เหมือนช่วงนี้เต้นรู้สึกคือแบบพี่โนก็ไปตามโฟลว์ไปก่อนแล้วแบบดูมอนิเตอร์ปุ๊บเราคิดว่าสีหน้านี้ทำมันดูมันดูไม่เวิร์กมันดูเยอะไปหรือเปล่ามันดูแบบโอเวอร์ไปหรือเปล่าแล้วหลังจากที่เรามอนิเตอร์เราค่อยแบบมาแก้นิดๆหน่อยๆให้มันอยู่จุดที่เราคิดว่าอันนี้มันเป็นอันเนี้ยครับแต่คิดว่ามันต้องเป็น self taught มากกว่าเหมือนเวลาเล่นหนังที่แบบพวกแบบโปรดิวเซอร์จะบอกว่าอย่าซ้อมแสดง
บนหน้ากระจกเนี่ย อ่า เพราะมันจะให้เราแบบ เราคิดมากเกินไป คิดมาก ว่าเรา เกินไป ทำหน้าแบบไหนอยู่ ครับ แล้วอะไรอยู่ในหัวเต้นเวลาอยู่บนเวทีอะ เนื้อเพลงด้วยเหมือน blocking ด้วย หรือจะ express ยังไงมันก็ต้องมีอย่างนั้นอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้ทำงานกับศิลปินไทยคนน่าจะ ครั ถาม บ เยอะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างไหมที่ไม่ใช่แค่แบบคำไทยหรือว่าเขาตอบมุกกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้เรียนอันนี้จริงๆเลยก็คือเรียนรู้เยอะมากเพราะเหมือนถ้าวงการบันเทิงหรือแบบวิธีการทำงานของทุกประเทศเขาจะมีข้อที่แตกต่างอยู่แล้วครับอย่างที่เต้นทำบ่อยๆเหมือนที่เกาหลีทุกอย่าง เพราะว่าทุกอย่างมันต้องไปเป็นตามแผนตามแผนที่จัดไว้คือมันต้องให้ผิดพลาดน้อยที่สุดเพราะมันจะได้ทุกอย่างมันจะได้ไปเร็ว แล้วก็ทุกคนเข้าใจกันสื่อสารเหมือน everything เรื่องเพลงด้วยเรื่องเมโลดี้ด้วยก็จะเป็นอย่างนั้นหมด แต่แบบตอนที่มาไทยเนี่ยเหมือนการพูดเรื่องเพลงเนี่ยเหมือนเวลาทำไลฟ์หรือไลฟ์ดนตรีอ่ะทุกอย่างมันจะฟรีมากอย่างเหมือนตอนที่ทำกับพี่ทอยหรือนนทนนท์เนี่ยเหมือนแม้เวลาเขาร้องเมโลดี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเลยรู้สึกอ๋อ ทำได้นี่ มันทำได้นี่แล้วมันก็ดูเหมือนมันดูสนุกด้วยเพราะแบบที่ไอชินสุดก็คือถ้าสมมติเพลงออริจินอลเราคือเมโลดี้นี้ถ้าเราไปร้องเปลี่ยนไปเหมือนไปบ่อยๆเนี่ยมันจะดูแบบบางแฟนบางคนอยากจะฟังออริจินอลเมโลดี้ก็ได้แต่อีกมุมมองนึงมันก็เป็นอะไรที่ interesting ถ้าสมมติเราร้องแล้วอยู่ปีก็เปลี่ยนเมโลดี้ไปให้มันดูเหมือนมีอะไรมากขึ้นใช่ไหมครับก็เลยรอบนี้ก็เลยเรียนรู้แบบแบบพี่ๆนักร้องไทยที่เขาฟรีในการที่เขากล้าที่จะแบบไม่ฟิกซ์ในสิ่งที่เขาคิดว่าอันนี้เป็นออริจินอลนะคือเขาก็เอามาทำนู่นนี่นั่นเรื่องเหมือนดนตรีก็เหมือนกันมันก็ change on the spot ก็มีหรือการคุยกันเนี่ยแต่ว่าอันที่การฟรีในด้าน creative ของเขาใน on spot ตัวเป็นอะไรที่สามารถเรียนรู้ได้มากเลยครับ ล่าสุดมีเพลงไทยด้วย ก็รอบนี้ก็หลังจากที่เริ่มอะไรแบบใหม่แล้วก็ได้มีที่ทุกคนฟังแล้วก็มีซิงเกิลเพลงไทยครับที่ให้ทุกคนฟังก่อนครบรอบ10 ปี anniversary ของเต้นด้วยแล้วก็เป็นเพลงไทยเพลงแรกด้วยเสร็จแล้วเราก็เดือน9ก็ที่ทุกคนเห็นในคอนเสิร์ตจะมีแบบสปอยเลอร์ของเพลงใหม่เต้นชื่อ Always ก็จะเป็นfull English song ครับหลังจากนั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรด้วยทุกคนก็รอติดตามดูได้ครับเพลงนี้ก็อาจจะแหวกแนวจากที่เต้นทำอันมาก่อนอีกรอบหนึ่งก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันครับ แล้วก็ได้ยินว่าพูดว่าตอนแรกฝึกมาแบบชัดมาก ใช่ สุดๆอยากฟังเวอร์ชันนั้นได้ไหมเวอร์ชันแบบชัดสุด มันก็ไม่ใช่เหมือนแบบถ้าไม่คิดอย่าทำให้คิดแต่ตอนนั้นเราแบบถ้าไม่คิดอย่าทำให้คิดมันกลายเป็นแบบกึ่งลูกทุ่งนิดนึงครับแล้วก็รู้สึกแบบโอเคเราร้อง R&B นะแต่ R&B กับลูกทุ่งมันก็ใกล้ๆมันก็มีความแบบ มีความ ลื่น แบบ ไหล ลื่นไหลใช่แบบมันชัดเกินไปเหมือนแบบบางมีคำอะไรอะถ้าไม่รักอย่าทำมันรักกันไปปุ๊บมันจะแบบไปไกลมากหรือแบบคำบางคำที่เธอไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยใช่บางคำบางคำที่เธอไม่คิดอะไรใช่แบบคำบางคำที่เธอไม่คิดอะไรมันก็แบบมันดู intense ไปแต่ว่ามันดีแล้วที่แบบมันก็เพิ่งเรียนรู้มันก็เหมือนอังกฤษบ้างอังกฤษบางคำที่แบบเหมือนเราต้องร้องไม่ต้องจำไม่ต้องชัดแบบมันก็มีวิธีการพูด you แหละแบบชูก็มี you ก็มีแบบยอก็มีแบบแต่ว่ามันให้แบบเข้ากับเพลงเงี้ยครับ พี่ก็เลยแบบไปเจออันนึงที่เป็นแบบเต้นทำงานตอนทำอัลบั้มที่แล้วแล้วก็เป็นตอนที่เลือกเพลงแบบสตันเนอร์เข้ามาอะไรเงี้ยแล้ววิธีการเลือกเพลงปกติอะทำอัลบั้มหนึ่งอะเต้นเลือกเพลงยังไงค่ะเพลงยังไงอะไรเงี้ยมันก็ซิสเต็มแต่ของแต่ละที่ก็เหมือนกันแต่ที่เต้นทำก็ตอนอยู่บริษัทตอนที่ SM เนี่ยครับเขาก็จะมีทีม A นะด้วยแล้วทีม A นะยังไงแล้วเขาก็ professional กว่าเราแบบเพราะเราเป็น player ใช่ไหมครับแต่ไม่ได้บอกว่าartist ไม่ professional นะแต่แค่พูดว่าเขาก็ทำด้านนั้นมาของเขาเป็นเมนเกี่ยวกับเรื่องแบบเลือกเพลงเงี้ยอย่างเอนาเขาก็จะเหมือนเพลงแบบ100 กว่าเพลงหรือแบบ1,000 กว่าเพลงเขาก็จะฟังให้ทั่วๆแล้วเขาก็จะคัดก่อนว่าเขาคัดประมาณแบบงั้นคัดเป็น20แล้วกันคัด20เพลงนี่เขาคิดว่า20เพลงเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเวิร์กเนี่ยครับนั้นเขาก็จะเอา20เพลงเนี่ยมาให้กับเราฟังเสร็จหลังจากนั้นมันก็จะเป็นของเราแล้วว่าเราจะเอาไหนอยู่อันไหนออกแล้วก็จะคัดเข้าเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะแบบช่วงนี้มีคำถามว่าแล้วเพลงดีคือเพลงอะไรเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้เพราะมันขึ้นอยู่กับtaste ของคนฟังแต่ละคนใช่ไหมครับแต่มันก็จะเลือกได้ถ้าสมมุติเหมือนแบบเราทำเป็นลิสต์แบบ2เพลงแรกคนแบบเหมือนไปเขียนว่าชอบเพลงไหนถ้ามันแบบได้โหวตที่มากสุดเพลงอาจจะเป็นเพลงดีแต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะทำกันยังไงแต่ของที่ตอนนั้นเต้นฟังสแตนเดอร์เต้นรู้สึกฟังแล้วเพราะเต้นเป็นคนที่แบบเวลาเต้นได้เดโมเนี่ยเต้นจะฟังแบบก่อนออกแบบก่อนแบบตื่นเช้ามาฟังทุกวันเพราะแต่ว่าทุกวันอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าฟังอีกรอบเพลงนี้เบื่ออีกฟังอีกรอบเพลงมันดูดีขึ้นหรือฟังแล้วมันฟังได้เรื่อยๆนะเลยแบบเลือกที่จะฟังแล้วเพลงสแตนเดอร์รู้สึกแบบฟังกี่รอบก็รู้สึก
มันไม่เบื่อคือมันก็เรื่อยๆได้แล้วแบบบีทมันทำให้แบบตอนที่เราแบบฟังเพลงเราไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่นด้วยมันก็เหมือนเราก็อินกับเพลงรู้สึกเพลงนี้เหมือนแบบซันเนอร์มันต้องเป็นไทเทิลหรือเปล่าเนี่ยครับแล้วก็มีการคุยกันแต่ทุกคนก็มีไอเดียไม่เหมือนกันเราก็ต้องแบบ persuade แล้วไงจะกลายเป็นแบบไปขายไอเดียกันคุยกันแล้วทุกคนก็โอเคงั้นยูมี reason ของยูแล้วพวกเราก็แบบเข้าใจงั้นให้ยูเลือก Stunner เป็นแบบไทเทิลเนี่ยครับแล้วในอัลบั้มใหม่ที่กำลังจะเกิดครับวิธีการเลือกเปลี่ยนไปเลยไหมเปลี่ยนครับเพราะรอบนี้ก็ได้ฟังเพลงเยอะมากแล้วก็เลยเข้าใจเลยว่าก็นาแบบแต่ละพาร์ทเหมือนแบบ visual management ทุกอย่างเนี่ยทุกคนแบบเหนื่อยมากแต่เราแค่ไม่เห็นตอนนั้นเพราะเราไม่ได้แบบไปลึกกับจุดๆนั้นมาตอนนี้แบบเริ่มมาทำตัวเองมันไม่ได้แค่แบบเพลงดีแล้วแบบเราเลือกมามันจะมีแบบ album direction ด้วยgenre คืออะไรที่เราต้องการจะให้คนเห็นของเราในรอบนี้แบบ message ของอัลบั้มคืออะไรแบบ layout เป็นไงแบบ image ที่ artist อยากจะปล่อยให้กับคนดูคืออะไรแบบทุกอย่างรวมกันแล้วเราก็จะแบบเลือกเพลงด้วยหรือรอบนี้ก็เหมือนไปหาโปรดิวเซอร์แล้วก็แบบเขียนเพลงด้วยกันก็ด้วยครับก็มันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแต่ก็สนุกครับแต่ก็เริ่มเข้าใจ process ของงานมากขึ้นเนี่ยแล้วเพลงรอบนี้มาจากแบบถามได้ไหมนะว่ามาจากแบบหลายที่เลยไหมโปรดิวเซอร์หลายที่เลยไหมใช่มาจากหลายที่ครับคือเขาก็ส่งมาให้เราใช่แล้วก็มีคุยกันด้วยมีส่งมาด้วยคุยกันด้วยแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วก็มีครับเราก็แบบรวมมาอย่างเงี้ยครับอยากถามถึงอีกพาร์ทนึงของเต็นเพราะว่าตอนนี้นอกจากเป็นศิลปินก็ก้าวออกมาเป็นฟาวเดอร์ด้วยก็เลยอยากถามถึงการตัดสินใจว่าเราคิดนานไหมเราแบบมีความกลัวอะไรบ้างหรือเปล่าตอนที่แบบเดินออกมาสร้างอะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับคิดนานนะครับแล้วก็ไม่ได้นานขนาดนั้นมันเป็นช่วงตัดสินใจขาดรอบหนึ่งครับมันก็จะมี process หลายๆอย่างแต่เหมือนถามว่ากลัวไหมกลัวเพราะแบบมันไม่ได้ง่ายๆที่แบบเราจะแบบตัดสินใจที่จะมาทำของตัวเองด้วยทำงานด้านหน้ามามันจะไม่ค่อยเห็นเบื้องหลังไม่ค่อยเห็น system เท่าไหร่คือเรามีสามารถให้ไอเดียหรือแบบ creative ไอเดียกับทีมงานได้แต่กับเบื้องหลังที่เขาวิ่งกันจริงๆเราไม่เคยเห็นอะไรกันอย่างนั้นแล้วแบบตอนที่ตัดสินใจออกมาก็โอเคแบบกลัวมากต้องเริ่มตั้งแต่ตอนไหนต้องการอะไรต้องมีอะไรบ้างในการที่เปิดค่ายเนี่ยซิสเต็มต้องเป็นยังไงทุกอย่างอันนั้นมันตอนแรกแบบกลัวแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนแต่เราก็ใช้ตอนนั้นที่จำได้คือแบบอินเทอร์เน็ต everything research ทุกอย่างแล้วก็เหมือนนั่งคิดด้วยเหมือนแบบมีไปคุยกับรุ่นพี่นู่นนั่นด้วยแบบ everything ก็เหมือนเราแค่เหมือนแบบคิดคนเดียวอยู่เนี่ยครับแล้วก็รู้สึกแบบโอเคเพราะเราก็อยากเหมือนมันรู้สึกเหมือนถึงเวลาแล้วก็เราอยากลองทำอะไรที่ใหม่ๆด้วยอยากลอง explore อะไรใหม่ๆอยากลองทำอะไรที่เหมือนแบบมันติดใจอยู่จะได้ทำไหมแล้วถ้าไม่ทำตอนเนี้ยมันจะสายแล้วมันเหมือนแบบแค่รู้สึกมันคือต้องตอนนี้แล้วก็เลยตอนนั้นก็คือตัดสินใจเลยว่าโอเคเราลองทำแบบ dream ของไอให้ไปต่อเพราะแบบแต่ว่าคำว่าแบบ dream มันเหมือนประมาณแบบ everyone have dream แต่แบบยูเลือกที่แบบไอมี dream นะแต่ it's okay เราทำอันนี้ไปกับเรามี dream นะลองวิ่งไปปะถ้าไม่วิ่งไปเราไม่ไอไม่อยากเสียดายไอไม่อยากแบบในอนาคตแบบมีช่วงเวลานั้นแล้วทำไมถึงแบบไม่ลองหรือแบบ regret ในแบบสิ่งที่ไม่ได้เลือกมาก่อนเนี่ยแต่แบบว่าใช่ครับแต่ว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับตอนที่แบบตัดสินใจทุกอย่างเก่งมากเพราะว่าแต่ก็มีคนก็โชคดีเหมือนกันที่จะมีแบบทีมงานด้วยแล้วก็มีคนรอบข้างที่แบบช่วยให้เป็นแบบคอนโซลให้ด้วยมีแบบคนที่ช่วยเต้นแล้วก็มีคนที่แบบเชื่อใจแล้วก็แบบมาร่วมงานด้วยกันเนี่ยครับทีนี้พอได้ทำเรียกว่าอะไรอาณาจักรของตัวเองแล้วเต้นอยาก explore งานด้านอื่นอีกไหมอยากครับก็มีเหมือนแล้วก็อาจจะเป็นโฟกัสในตัวเองก่อนละกันเพราะไงเราก็อย่างความจริงก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเรายังมีทุกอย่างที่เราต้องแบบอย่างซิสเต็มการที่เราต้องปรับปรุงการที่เราต้องเรียนรู้การที่เราแบบมีหลายอย่างที่เราต้องเรียนใช่เพราะเราเป็นเบบี้แต่ we are big baby แล้วก็เป็นเรื่องดนตรีเรื่องเหมือนแบบไปทำแอคทิวิตี้ต่างๆที่เราไม่เคยไปประเทศนั้นก่อนเจอแฟนให้แบบทั่วมากขึ้นหรืออย่างที่ทุกคนก็รู้เต้นชอบพวก IP character อาจจะเกี่ยวกับพวกมองไปทาง artwork ด้วยก็ได้หรือ branding ต่างๆที่เราอยากจะแบบทำให้มันแบบ connect ได้กับ art แล้วเหมือนอาจจะมี collaboration ด้วยอันนี้เป็นแค่ไอเดียที่แบบเป็นแค่คิดกว้างๆเนี่ยครับพี่
ไปรีเสิร์ชสัมภาษณ์มาแล้วก็เจอว่าเต้นพูดว่าอยากเล่นแนวรอมคอมซีรีส์ใช่อยากเป็นนักแสดงด้วยนักแสดงคือมันนักร้องกับเมนก่อนเพราะเต้นไม่เคยแสดงใช่ป่ะครับแต่อันนี้ก็เหมือนกันแบบเฮ้ยถ้าไม่ลองแสดงตอนเนี้ยจะแสดงเมื่อไหร่เงี้ยเลยถ้าสมมติไม่ได้ฟิกซ์ว่าเราต้องแสดงตอนนี้ถ้าสมมติมีบทที่ไอคิดว่าโอ้ไอสามารถแบบทำได้เพราะไอไม่เคยแสดงหนังมาก่อนคิดว่าโอเคบทนี้ลองแบบ my first acting แบบ job เนี่ยถ้าไอคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยไอสามารถทำได้ไอสามารถแบบทำออกมาได้ดีได้หรืออยากคิดว่ามันอยู่ในเลเวลที่ไอสามารถเริ่มbeginได้ก็ไม่ได้ปิดที่จะไม่ครับแต่ว่าตอนอย่างตอนอยู่โรงเรียนก็ต้องเรียนดราม่าปะใช่แต่ของเราแต่ตอนอยู่โรงเรียนพอเราไม่ใช่แบบทีวีดราม่ามันเป็น theater drama มันคนละแบบกันนิดหนึ่งครับแล้วทำไมถึงอยากเล่นรอมคอมอาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นสามารถแบบอินกับมันได้หรือเปล่าเพราะเป็นคนชอบดูแบบรอมคอมด้วยโรแมนติกมีหนังที่ชอบไหมว่าแบบถ้าอยากเล่นอยากเล่นบทประมาณนี้แหละ About Time About Time พี่ชอบเรื่องนี้มากลองเล่นแบบ About Time ไม่ก็ About Time มันไม่ได้แบบคอมเมดี้ขนาดแต่มันจะแบบโรแมนติกมันอบอุ่นเนาะครับไม่ก็เล่นหนังผีเป็นผีเงี้ยอะไรเงี้ยเป็นผีเหรอเป็นผีไม่ต้องพูดคือเน้นกึกอย่างเงี้ยเหรอแต่พี่มีบทมาให้เต้นลองเล่นเป็นลอมคอมแหละที่ฮิตแต่ว่าเป็นฉากแบบเรียกว่าอะไรintense นิดนึงหรือเล่นเรื่องนั้นไงอยากลองเล่นสิ่งเล็กๆที่ว่ารักก็ฟีลมาอย่างนี้สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าอยากเป็นอยากเป็นพี่โชว์เหรอฟีลประมาณอย่างนั้นไงน้ำเป็นไรหรือเปล่าอันนี้มีบทมาให้เล่นถ้าในนรกหรือบนสวรรค์มีคนของตระกูลลีอยู่ฉันจะให้บรรพบุรุษของฉันขังเธอไว้จนกว่าฉันจะตายตกตามเธอไปเล่นยากได้ไหมโอเคถ้าในนรกถึงสวรรค์ยังมีคนของถ้าในนรกหรือสวรรค์ยังมีคนของตระกูลลีอยู่เธอจะเปลี่ยนเป็นเลิฟลี่ครับอยากพูดถึงเรื่องอนาคตนิดนึงเพราะว่าพี่ก็เคยไปเจอมาว่าความฝันหนึ่งของเต้นคืออยากไปแกรมมี่อันนั้นยังเป็นแบบ ultimate goal อยู่ไหมหรือว่ามีเป้าหมายอื่นๆแล้วเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนเพราะเหมือนแบบแกรมมี่ด้วยหรือไปเฟสติวัลใหญ่ๆที่เพราะรอบนี้ไออยากลองอะไรใหม่ๆมากกว่าครับคือสิ่งที่ไม่ได้ลองอยากลองทำอยากลอง explore ให้มันมากขึ้นแต่เลย open กับ opportunity ที่ไม่เคยทำหลายอย่างอันนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งของ artist ด้วยและสมมติอย่างของค่าย element ก็เหมือนกันอยากจะแบบก่อนให้แบบ system ของเรามันแน่นเพื่อที่เราจะสามารถแบบ respond ได้กับเหมือนแบบ artist ใหม่ๆก็ได้ที่จะอาจจะมาจอยในอนาคตอีกไกลนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากจะให้เราไม่อยากรีบนั้นด้วยแล้วตัวเต้นด้วยก็คงมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ในด้านนี้ก่อนที่เราจะสามารถรับผิดชอบชีวิตของคนอื่นได้ครับอันนี้เป็น goal as an artist เนาะถ้าเกิดเรา go as a founder of a company อย่างเงี้ยเป็นแบบเต้นอยากทำอะไรแบบ expand ธุรกิจอย่างไรคะอันนั้นก็อย่างที่แบบทุกคนรู้กันเหมือนที่พูดไปเหมือน element ก็สร้างเกี่ยวกับเรื่องแบบartist IP management ด้วยแล้วก็ที่ทุกคนรู้ไป artwork ต่างๆ different kind of art แล้วก็ทุกคนก็จะรู้ว่ามี 10 sounds เป็น production house คน production house แล้วจะเป็นช่วยแบบ new artist คนไทยไป go inter ด้วยก็ได้แบบทุกอย่างมันจะมีแบบสิ่งที่เราตั้งไว้เหมือนแบบ base ตอนนี้เราอยากจะพัฒนาให้มันไปไกลมากขึ้นครับแต่ก็ตอนนี้พวกเราก็ค่อยๆทำกันเพราะอย่างที่พูดไป everything มันต้องแบบstep by step ครับวัยเด็กจนถึงตอนนี้เต้นไม่เคยgive up เลยกับเส้นทางการเป็นศิลปินครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเพราะจริงๆเต้นก็มีความสามารถหลายด้านเนาะอย่างที่บอกเป็น IP มีนู่นมีนี่มีนั่นมัน expand ไปทำอย่างอื่นได้ที่มันไม่ใช่ artist ทำไมเต้นถึงตัดสินใจว่ายังไงเราก็จะอยู่บนเวทีตัวคำตอบแต่ผมไม่ได้หรูหราขนาดนั้นมัน simple มากครับเพราะเราเลือกที่การเป็นแบบนักร้องนักแสดงแล้วเนี่ยเกือบครึ่งชีวิตของเราในการทำด้านนี้แล้วแบบจะ give up ว่าถ้า you give up แล้วเนี่ย you จะทำอะไรต่ออย่างที่พี่บอกโอเค you มีความสามารถหลายด้านแต่ส่วนใหญ่คนที่ give up คือเหนื่อยหรือเบื่อกับสิ่งที่ตัวเองทำใช่ไหมครับแล้วถ้าI give up แล้วIไปทำอย่างอื่นมันก็คือเริ่มต้นใหม่แล้วมันไม่เหนื่อยหรอก็ it's the same thing แล้วก็ต้องไปเรียนด้วยแต่ว่า you สามารถ give up แล้ว you อาจจะ start อะไรใหม่ๆที่ you คิดว่ามันเหมาะสมได้แต่ไม่ใช่ give up เพื่อจะหนีเหนื่อยอันที่ทำเป็นตอนนี้เพราะยังไงในสิ่งที่ you ทำใหม่ๆมันก็จะมีอะไรที่รออยู่ที่ challenge you อยู่เหมือนกันนั่นว่าอันนั้นก็เป็นอีก reason นึงและอีก reason นึงก็คือเวลาให้คิดว่าจะทำอะไรต่อเนี่ย
เราก็ยังชอบในการเต้นการร้องการแบบอยู่บนเวทีแบบอินเทอร์แอคเห็นแสงเห็นสีแบบได้ลองคุยกับคนหลายๆประเทศเดินทางงานที่คิดว่าเหมาะกับเต้นตอนนี้สุดก็คือด้านนี้มีการเดินทางมีไปเจอคนหลายๆต่างชาติได้แบบโชว์ผลงานของตัวเองได้แสดงบนเวทีแต่ว่าการที่แบบเป็นนักร้องก็ยังคงเป็นเส้นของเต้นอยู่ครับ แต่เต้นมีความสุขมากบนเวทีจริงๆแหละมันแบบเห็นในงานเลยอ่ะ ขอบคุณครับ มันมีหลายคนแหละที่มีความฝันเหมือนกับ ครั เต้ บ นมีอะไรจะแนะนำแบบน้องๆไหม มีครับเป็นอาร์ติสต์ถ้าอยากเป็นแบบอันนี้มันจะเรียลมากเลยอะ เอาดิ เต้นคิดว่าประมาณก็ที่เหมือนพูดไปถ้าสมมติคุณคิดว่าแบบอยากจะทำอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบตั้งใจที่จะแบบ pursue your dream ไปเลยอย่าท้อเพราะแบบการเต้นการร้องมันเป็นแบบมันไม่ใช่แบบข้ามวันแล้วอยู่จะเก่งมันเป็นอะไรที่อยู่ต้องแบบทำไปเรื่อยๆมันเหมือนเวลาเล่นกีตาร์เนี่ยอยู่ไม่สามารถแบบเล่นได้2 วันแล้วอยู่แบบเก่งแบบโซโล่ได้เหมือนมันต้องสร้าง muscle memory ด้วยมันต้อง นิ้ว สร้า ต้อง งแตกก่อน นิวใช่อย่างแบบอย่าเพิ่งท้อถ้าไม่เก่งก็ลองไปก่อนเนี่ยครับเพื่อให้แบบมันจะมีทางที่ยูคิดว่ายูเก็ตแล้วมันจะมีช่วงเวลาที่แบบซ้อมอยู่ดีแบบอันนี้คือกล้ามเนื้อใหม่ที่เรารู้นะหรือการร้องเพลงปุ๊บตอนแรกเราแบบก็ตะโกนมาปุ๊บมันก็คลิกกล้ามเนื้อนี้เราไม่รู้สึกนะมันจะมีช่วงที่ทำให้อยู่แบบพีคเนี่ยครับแต่ก็อยากให้แบบpursueความฝันเรื่องการเต้นการร้องได้แต่อย่าลืมเรียนหนังสือด้วยนะครับเพราะมันใช้งานได้จริงๆครับ การมาทำงานที่ไทยครั้งเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ ใช่ ของเต้นใช่ไหมก็เลยอยากให้เต้นฝากถึงตัวเอง อืม ในอนาคตเผื่อวันหนึ่งเต้นได้กลับมาดูเทปซีรีส์ Society อีกรอบ ไอดูเป็นคนไม่ค่อยดูอนาคตไกลๆขนาดนั้นนะช็อตเทอมก็ได้ป ช็อตเทอมก็ได้ ปกติวางแผนกี่ วางใหญ่ แต่ไม่มาแบบ คิดถึงมันมากๆ คิดถึงมันมากๆครับเพราะแบบมันวันๆมันมีอะไรอย่างที่แบบคิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็ถ้าบอกตัวเองถ้าตัวเองใน10 ปีที่ดูก็ you make the right decision ครับถ้ามันไม่ right ยูคงทำอย่างอื่นที่ทำให้ยูทำได้อยู่ตอนนี้ครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today